วัสดีค่ะรอบนี้มาแปลกโชว์เคสแบบเป็นวิดีโออยากลองทำบ้างขี้เกียจถ่ายรูปของที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือแบตเตอรี่มือถือนะคะที่ทำออกมาเป็นที่ระลึกของสำหรับคอนเสิร์ตมิลเลียน3ที่ให้เราสามารถเลือกรายได้จากไอดอล37 คนก็สั่งมา2 อันนะคะแล้วทีนี้มันมีปัญหาว่าถ้าคือเวลาส่องอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยโอเคมันส่ง EMS ได้แต่พวกโน้ตแพดไม่ใช่โน้ตแพด iPad โน้ตบุ๊กเครื่องเกมอะไรเงี้ยค่ะแต่คืออันนี้มันเป็นแบตเตอรี่เปล่าๆมันไม่สามารถส่งแบบนั้นได้คือถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีแบตเตอรี่โอเคไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นแบตเตอรี่เปล่าๆต้องเฟดเอกเท่านั้นก็โดนค่าส่งไปก็เกือบเท่าค่าของแทบอ้วกเหมือนกันเอาล่ะหลังจากชาวบ้านเขาได้ของเป็นสัปดาห์แล้วเราเพิ่งจะได้มาดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างแกะเลยนะคะอันนี้เหมือนขาดเนี่ยดูกล่องว่าก็จะมีกล่องมาให้นะคะสำหรับแบบอันนี้เลยมองไม่ชัดเลยใครวะอันนี้คิตาซาวะชิโฮะนะคะแกะดีกว่าแกะดูชิโฮะเราสั่งมา2 กล่องชิโฮะกับคัตสึกะมิไรมันเบอร์เป็นโทษทีนะคะมีกล่องมาให้ด้วยเสร็จสับเลยจะเป็นแผ่นสีทองอยู่ข้างในดีกว่าแล้วก็ว้าวนี่ค่ะกล่องข้างในสภาพเหมือนโดนแกะดูเลยฮะก็จะมีตัวแบตเตอรี่มีสายชาร์จเป็นแบตเตอรี่ยี่ห้อแม็กเซลนะคะความจุเท่าไหร่วะมันจำได้ว่ามันไม่เท่าไหร่ 3,100 มั้ง 3,100 หรือคือจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่มันน้อยมากอะไรวะจำได้ว่าหน้าวิทยาลัยมันก็มีเขียนอยู่มันเขียนเอาเห็นไหมคะเนี่ย 3,100 มาดูของกันสวยแล้วเนี่ยดูเสร็จแล้วก็เก็บจริงๆเนี่ยกะว่าซื้อแค่ชิโฮะอันเดียวนะแต่ไม่รู้ทำไมมือมันไปกดไม่ได้อีกมาด้วยเพราะว่าชอบรายการใบนั้นก็ได้ที่กล่องใส่หรูที่จริงกล่องก็ไม่ได้หรูอะไรมากมายก็กล่องกระดาษเห็นในตัวอย่างนึกว่าเป็นกล่องอะไรพลาสติกพอของจริงของกระดาษไว้ถุยคือมันกระจอกงอกง่อยอย่างเงี้ยโอเคไปกล่องนึงแกะดิบเล่นเพราะจริงๆกะว่าจะปล่อยขายต่อนะแกะระวังหน่อยละกันคือกดมาแบบไม่ได้คิดอะไรไงไม่แกะดีกว่าเอาไว้ขายต่อก็เป็นว่าจบรีวิวแต่เท่านี้น่าจะรีวิวอย่างเงี้ยนะคะสวัสดี